สดีครับมาอีกแล้วครับวันนี้ลาบปูอลาสก้าหรือว่าปูมาสดอีกแล้วครับสดอีกแล้วรอบดึกอีกแล้วไม่ทำร้ายแตกว่าบับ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 เจ้าเคยกินบะหลับเจ้าเคยกินแต่หลับหัวหลับกล้วยเจ้าไม่เคยกินหลับกับปูอลาสก้าไม่ไหววะอลาสกี้เริ่มเลยนะครับลองมึงเด้อครับผมทิ้งหวงปีกงว่าสันกินจะหลับหัวหลับอย่างไรกับม้านี่ครับไปน้ำมันเลยกับคุณชายไม่ต้องโอ๊กกินหอดพออีกแล้วพักยิงแย้งอีกแล้วครับอ้าวใช่ใส่ความกลมเลยอ่ะ
มบุกปีกกลัวเองเผ็ดดีเลยปากมันมึนหมดอ่ะว่ะudah oh วานพวกเผ็ดด้วยพริกเผ็ดด้วยนะครับกลัวเองอ่ะหอมกว่ามันเน้นๆเอาของทะเลมาก่อยแบบอีสานบ้านเขาปะแน่นอนครับอืมปูนมันได้ตายเด้งไปด้วยอืมอู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยบาหักโอ้ยรถออกไปแล้วเอามุมในรสชาติทะเลของสดๆนะครับไตงูจะคอยไปเบิ้งบ้าง
มันออกน้ำแข็งเลยแซ่บดูดนิ้วเพื่อนโอ้มาแล้วngoài cứ bật váy kìa ui bật váy kìaพี่น้องมันทั้งนั้นเลยครับนี่กระดองนะใส่นี่ใส่กำลังเห็ดยำกินดีครับใส่พวกนี้ก็นี่ต้องเอาไปหนึ่งเนาะพัฒนาครับเผ็ดไปน้องโอ้สำหรับคลิปนี้ไม่มีอย่างไรเมื่อกินย้ำไปลาบกระปูทะเลก็เขาทายแล้วครับเจอพวกผักหอมๆกับไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่เขามาเบิ้งที่เขามาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์
ในช่องน้อยของผมด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ